คือกลัวมากไม่เคยเล่นเครื่องดนตรีมาก่อนสักชิ้นเลยครับอาจจะยังไม่ชินนะครับอาจจะยังไม่ชินเพราะว่าคาสมาธิบางทีเรานั่งสบายๆแต่พอมันมีเครื่องดนตรีมาไว้บนหน้าขาเราอาจจะเกิดอาการเกร็งเดี๋ยวก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าจะเล่นออกมาออนเซ็ตในบทคุณพระนายการตีระนาดกับเล่นซอจะเป็นยังไงรอติดตามครับผมบทของคุณพระนายเขาก็ต้องเล่นออกมาแบบเชี่ยวชาญอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ได้คือกลัวมากไม่เคยเล่นเครื่องดนตรีมาก่อนสักชิ้นเลยครับถึงแม้ว่าคุณพ่อจะเล่นกีตาร์น้องจะเล่นกีตาร์แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวเราชอบแบบว่าขยับตัวมากกว่าก็เลยแบบไปชอบเต้นไปชอบทำกิจกรรมกีฬาอย่างอื่นมากกว่าคือเราไม่เคยจับเลยเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยเข้ามาจับสวยเราจับถือว่าเป็นครั้งแรกในการเริ่มต้นที่ดีมากไม่เคยเล่นเครื่องดนตรีเลยเพราะว่าเป็นคนส่วนใหญ่ตั้งแต่เด็กเล่นกีฬาผมชอบแบบเป็นนักกีฬาเลยแบบเราเอาเวลาไปอยู่ในกีฬาแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยอย่างผมเนี่ยคือต้องบอกว่ายากมากคือการจำโน้ตหรือจำอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ได้จำเป็นโน้ตผมจะจำเป็นแบบว่าเรียงแบบนิ้วนี้ก่อนนิ้วนี้เรียงกันซึ่งครูเขาบอกว่าเป็นการจำแบบเล่นสมัยก่อนที่จะมีโน้ตอะไรอย่างเงี้ยนั่นเป็นวิธีการจำของผมแต่ก็คือเราอยากทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วเราก็อยากเล่นให้เป็นเพราะว่าในบทของคุณพระนายเขาก็ต้องเล่นจะทำให้ตัวละครออกมาสมบูรณ์ที่สุดเอาแล้วคือสออู้แอบแบบเอาแล้วยากแน่เลยแต่ว่าครูเริ่มสอนตั้งแต่เบสิกวิธีอะไรต่างๆมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าสมองผมมันสามารถรับได้และรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดตั้งแต่แรกมันก็สนุกดีแล้วก็รู้สึกว่าเราได้แบบแยกประสาทสัมผัสในการทำนู่นทำนี่มือขวามือซ้ายอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการเล่นแบบพัซเซิลเกมสำหรับผมนะพัซเซิลเกมเหมือนแบบต้องแบบค่อยๆให้มันแบบทำให้มันสนุกเนี่ยสนุกมากครับสำหรับตัวน้องนะครับตอนแรกคิดว่าอาจจะแบบว่าได้แค่ลากคันชักสายเปล่าเนาะแค่ตั้งท่าเอาให้ท่าถูกต้องลองให้กดนิ้วดูซิลองให้ทำอะไรดูซิปรากฏว่าทำได้คือเขามีทักษะการเรียนรู้ที่ดีในการจดจำหรือในการลอกเรียนแบบนะครับแล้วก็ทำได้ด้วยเวลาแค่นี้แล้วสามารถสื่อเป็นท่อนเพลงเป็นวรรคเพลงที่ค่อนข้างยาวนะครับถือว่าทำได้ดีสายรอบนึงต่อค่อยเปลี่ยนนิ้วนางนะนางชี้ปล่อยกลางนิดนึงเสียงค่อนข้างตรงเลยแล้วก็ควบคุมมือซ้ายมือขวาแยกประสาทสัมผัสมือซ้ายมือขวาได้ดีก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์อีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างหัวไวอันนี้ไม่ได้อวยด้วยความสัตย์จริงเลยไม่ได้อวยนะครับเพราะก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกเนาะโอเคดนตรีชื่อนี้นะครับชื่อว่าสองลูกนะครับขอแยกสองลูกกับสองลูกง่ายๆนะถ้าเป็นสองลูกก็คือทำสามไปนะครับรับ1 2 3 1 2 3 1 2 3ทำได้จริงๆก็คิดว่าน่าจะไปได้ค่อนข้างดีเลยท่าสวยเลยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเคมาได้ชึบวันนี้เราอาจจะเน้นเรื่องท่าทางนะครับไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายมือขวาหรือว่าท่านั่งต่างๆที่นักดนตรีเราปฏิบัติจริงๆไม่ว่าจะเป็นนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธินะครับหรือว่านั่งเก้าอี้มองในกระจกเอาแต่ว่าท่าหลักๆแล้วคือนั่งพับเพียบซึ่งน้องทำได้ดีมากกว่าหลายๆท่าแต่ว่าสบายกว่ารู้สึกสบายกว่าขับสมาธิอันนี้คือท่าแรกพื้นฐานที่เราควรจะต้องเรียนสวยเลยมองในกระจกเห็นปะ
ดูสวยเลยอ่ะ ใช่ท่ามันเกิดมาเพื่อซออู้อ่ะแต่ว่าท่าที่น้องบอกว่าไม่ถนัดก็คือท่าอะไรนะนั่งขัดสมาธิ ไปคิวขึ้นครับ นั่งขับสมาธิยากของนั่งนี่ อ่ะคือทีนี้นั่งเนี่ยจะท่าไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะนั่งเก้าอี้นั่งพื้นนะพยายามให้ตัวเราอะรู้สึกว่าเราหงายหลังตลอดเวลานะอาจจะยังไม่ชินนะครับอาจจะยังไม่ชินเพราะว่าขัดสมาธิบางทีเรานั่งสบายๆแต่พอมันมีเครื่องดนตรีมาไว้บนหน้าขาเราอาจจะเกิดอาการเกร็งมันทำให้แบบเป็นตะคริวได้ง่ายนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆปรับไปก็น่าจะดีขึ้นขนาดพื้นต่อไปสายในนิ้วนางรู้สึกว่าคือนั่งเก้าอี้อ่ะครั้งที่แล้วอ่ะมันรู้สึกว่าเราโฟกัสแค่ตรงนี้ แต่เนี้ยเริ่มมาโฟกัสเรื่องท่าทางแล้วเรื่องท่าที่ต้องสวยแบบที่มันควรจะเป็นกับการที่แบบทำไงก็ได้ให้ไหล่สองฝั่งเราอะเท่ากันมันจะทำให้ดูสมาร์ทขึ้นรู้สึกว่ายากครั้งที่แล้วครับ แต่ว่าก็ไม่ยากเกินความสามารถรู้สึกว่าทำได้และยังสนุกอยู่ครับเกรงอย่าเกรงโอเค เลย ครั้งหน้ารู้สึกว่าผมจะต้องมีเครื่องดนตรีใหม่ที่จะต้องเล่นแล้วนั่นคือระนาดเดี๋ยวมาดูกันว่าระนาดจะยากหรือจะง่าย แล้วจะสนุกเหมือนรอบนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็มาดูกันชอบอะไรตีเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องดนตรีผมอยากเรียนกลองผมว่าสนุกแน่เดี๋ยวมาดูว่าระนาดจะสนุกเหมือนกลองหรือเปล่าแต่เชื่อว่าทำได้แน่นอนเพราะว่าเครื่องดนตรีซอนะครับค่อนข้างมีความซับซ้อนมากกว่าระนาดแต่ว่าระนาดเองก็จะมีความยากในแบบฉบับของเขาก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเราจะต้องทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับเพื่อทำให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเนาะฝากด้วยครับครั้งหน้าเจอกันกับระนาดคลาสที่1ครับเอาเพลงวันนี้ที่สอนไปทั้งหมดนะครับ2 ครั้งก็ถือว่าเป็นเพลงพื้นฐานนะครับสำหรับผู้ที่เรียนดนตรีไทยทุกคนจะต้องเจอแบบฝึกหัดนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแอบบอกเลยว่าการเรียนเนี่ย2 ครั้งหรือว่า 2-3 ครั้งแรกเนี่ยเขาจะยังไม่สอนเป็นเพลงหรอกเพราะว่าพื้นฐานของผู้เรียนเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะให้เป็นเพลงได้แต่น้องก็สามารถที่จะก้าวกระโดดข้ามไปตรงนั้นได้ก็ถือว่าเป็นทางลัดที่สามารถทำได้ดีนะครับน้ำหนักมันต้องเท่ากันใช่อันนั้นเป็นสิ่งที่อาจจะต้องใช้เวลานะครับแต่ว่าอาจจะมีตีที่ผิดตีถูกบ้างเราไม่ว่ากันเพราะว่าอันนี้เป็นการเรียนที่แบบหลักสูตรเร่งรัดก็ต้องทำยังไงให้น้องตีได้ซึ่งน้องก็มีความหมายแล้วก็ขยันด้วยไม่พักเลย 2-3 ชั่วโมงสนุกนะมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราเริ่มซิงกับแล้วก็เหมือนว่าเราตีไปเรื่อยๆก็แบบเริ่มชินดูใช่ครับเริ่มชินเริ่มกะระยะกะน้ำหนักของตัวเองได้มันก็จะมีแบบว่าด้วยความเคยชินแหละว่าจะต้องซ้อมเยอะๆมันเลยแบบโฟกัสออกมาปุ๊บมันก็จะมีแบบหลุดนิดนึงแต่หลุดนิดนึงเราก็จะรู้แล้วว่าเสียงมันไม่ใช่มันจะแบบแต่ว่าครูบอกว่าเราต้องถ่ายมันต้องแบบมาได้มันไม่มีใครรู้อ่ะมีแค่เรารู้คนเดียวว่าเสียงนั้นมันไม่ใช่แต่ว่าก็ต้องแบบโชว์มัดก็ออนไปก็ปล่อยไปใช่
ตายตอนเข้าเส้นชัยทุกที จบแล้วครับกับคลาสที่ 2 เรียกว่ายาวกว่าเมื่อวานอีกเท่าไหร่นะครู อีกเท่าหนึ่งเล่นไปเล่นมาต้องไปกลับ2 รอบก็ 1 นาทีก็ดี ต้องใช้เวลาค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ถือว่า 2 ครั้งแล้วได้เป็นเพลงก็ถือว่าเก่ง ครูบอกว่าซออู้อ่ะง่ายกว่า แต่ผมรู้สึกว่าซออู้ยากกว่า เพราะเราตีระนาดแล้วรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะความยากของแต่ละอันมันก็แตกต่างกันอย่างของซออู้เนี่ยมันก็จะต้องมีความแบบจับคีย์ซึ่งผมไม่ได้จำเป็นแบบโน้ตไงแล้วก็ซออู้ก็จะมีการแบบสีเส้นในกับเส้นนอกอะไรเงี้ยมันก็จะมีการรู้สึกว่าใช้สมองเยอะกว่า แต่ระนาดเนี่ยก็คือตีตามแผ่นความยากของระนาดก็มีคือ2 ข้างเนี่ยเขาต้องตีเหมือนกันมันก็จะมีความยากของมันอยู่แต่รู้สึกว่าซิงก์กับตัวระนาดมากกว่า เดี๋ยวดูเลยว่าออนเซตจะเก่งหรือเปล่า ว่ามันจะต้องมีปัจจัยหลายอย่างนะครู หลายๆอย่าง เราต้องแบบมีเข้าเซตมีกล้องมีนู่นมีนี่ถ่ายอินแบบว่าโพสอัพอีกภาพกว้างอีกเดี๋ยวก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าจะเล่นออกมาออนเซตในบทคุณพระนายการตีระนาดกับเล่นซออู้จะเป็นยังไงรอติดตามครับผมครับ ทุกคืนวันศุกร์เวลา3 ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 เริ่มตอนแรก 7 พฤศจิกายนนี้